ครับ เราจะมาลองเทสนะครับ นี่คือจะให้เห็นสาเหตุนะครับ เฟืองมันเสียนะครับ เฟืองมันหัก ลูกค้าตั้งแรงไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราไปเจอเฟืองที่หัก เข็มจะหยุดนะครับ อันนี้เราเดินไฟเข้าไปนะครับ อันนี้เป็นเรือนไม้นาฬิกาบิ๊กเอ็มเรือนไม้นาฬิกาเข็มนะครับ หมุนจะครบรอบนะครับ แต่จะประมาณ3 รอบแล้วมันจะหยุดนะครับ เฟืองมันหักนะครับ ตั้งแรงไปนะครับ ตั้งไม้แรงไปนะครับ พยายามตั้งเบาๆครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวที่บอบบางมากนะครับเรือนไม้นาฬิกาเดี๋ยวเราจะให้ดูวินาทีที่มันเดินนะครับ มันเดินตรงนะครับ แต่เฟืองมันหักนะครับ เฟืองนี้มันหัก สาเหตุเกิดจากตั้งมันฝืดนะครับ จากสิ่งสกปรกผมล้างแล้วนะ ตอนนี้ล้างแล้ว สังเกตจะมีคราบดำที่เฟืองเห็นไหมประมาณ3 รอบถึงจะหยุดนะครับ อันนี้เราเทสให้ดูว่า เราหาการเจอนะครับ แล้วก็ จะเปลี่ยนตัวใหม่ให้พี่ลูกค้านะครับ ซึ่งตัวใหม่เดี๋ยวจะหยิบให้ดูนะครับ เดี๋ยวขอรอให้ตัวนี้หมุนครบ3 รอบก่อนนะครับ ประมาณ3 รอบหรือ5 รอบไม่รู้ว่าผมหมุนไปโดนเฟืองตัวไหนนะครับ มันจะมีเฟืองตัวหนึ่งที่หักนะครับ ทั้งหมดมันมี6 รอบ มันจะหายไปรอบหนึ่งโดนแล้ว เริ่มโดนแล้ว เห็นไหมครับ เข็มหยุดเองเลยนะครับในไฟยังเปิดอยู่นะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายามเลื่อนให้มันขยับนะครับ ให้มันเลยเฟืองตัวนั้นไปนะครับ มันจะต้องหมุนรอบหนึ่งหรือ2 รอบนี่แหละ แล้วมันจะเดินต่อได้ เพราะว่ามันโดนเฟืองตัวนั้นพอดีเข็มหลุด